ลมแรงขนาดนี้แต่ราคาแค่1,000 กว่าบาทก็ต้องจัดแล้วไหมทุกคนกับตัวพัดลมอุตสาหกรรมของแบรนด์กาเต้แอนด์ฟิซซี่ที่ตัวเนี้ยได้ไปเลยถึงไซส์20 นิ้วนะเปิดแค่มา1ดูหัวสิยุ่งเหยิงขนาดนี้เลยมาพร้อมกับใบพัด5แฉกมอเตอร์เป็นมอเตอร์อุตสาหกรรมที่รอบการหมุนต่อ1นาทีน้องสูงทำให้ลมที่ออกมาลมแรงลมเย็นเสียงเงียบไม่รบกวนการนอนทำให้หัวฟูแบบนี้ได้เลยค่ะในเรื่องของความปลอดภัยก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมก.หรือระบบเทอร์โมฟิลที่ช่วยตัดไฟให้อัตโนมัติก็มีมาให้รับประกันมอเตอร์ก็มีมาให้เลยถึง3 ปีเต็มและส่งฟรีมีปลายทางให้ด้วยนะคะใครอยากได้พัดลมตัวใหญ่ลมแรงราคาไม่แพงก็จัดได้เลยที่พิกัดในตะกร้าก่อนที่โปรจะหมดกันด้วยนะคะ